พี่หล่อไหมน้องสาวหลังจากจบศึกกับสหัสเดชะและตรีเมฆภารกิจใหม่ของหนุมานสุดหล่อก็เริ่มทันทีมันเกิดอะไรขึ้นกับฝูงวานอนทำไมพวกเขาถึงล้มตายโดยที่ไม่มีใครทำอะไรแล้วทำไมยักษ์ตนนี้มันถึงฆ่าไม่ตายสักทีดวงตาวิเศษของพี่เพกจะช่วยเหล่าวานอนได้หรือไม่เดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่21อภินิหารมนต์วิรุณจำบังครับณ กรุงลงกาหลังจากที่สัตตลุงกับตรีเมฆถูกฆ่าตายทศกัณฐ์ก็ได้ทราบเรื่องจากสารันตทูตยักษ์ผู้สอดแนมในสนามรบเขาเสียใจหนักมากเลยนะครับไม่คิดเลยว่าทั้งคู่จะพ่ายแพ้นางมนโทผู้ที่เสนอชื่อของยักษ์ทั้งสองตนก็ตกใจและก็ร้องไห้เสียใจไปด้วยก่อนจะเสนอสามีอีกครั้งว่าเราน่าจะเอานางสีดาไปคืนเถอะกรุงลงกาจะได้กลับมาสงบสุขสักทีแต่ทศกัณฐ์กลับไม่ฟังนะครับดันโกรธนางมนโทเพราะการที่จะให้เอานางสีดาไปคืนตอนนี้มันก็เหมือนยอมรับความพ่ายแพ้พญายักษ์ที่งอนเมียจึงหนีไปหาที่เงียบๆนั่งคิดอยู่ลำพังว่าจะทำยังไงต่อดีกระทั่งพญายักษ์ได้นึกไปถึงพิธีอุโมงค์กาลกิจพิธีศักดิ์สิทธิ์ในการชุบร่างกายให้เป็นกายสิทธิ์คงทนต่อศาสตราวุธทั้งปวงและก็ยังสามารถทำน้ำมนต์ชุบชีวิตทหารขึ้นมาได้อีกด้วยในรุ่งเช้าครับทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนาปวนาศูนย์ให้รีบยกพลไปขุดอุโมงค์ใต้ดินที่เขานิลกาลาเตรียมเครื่องบัตรพลีกับแผ่นศิลาใหญ่สำหรับปิดปากอุโมงค์เมื่ออุโมงค์สร้างเสร็จแล้วทศกัณฐ์ก็นุ่งขาวห่มขาวถือประคำเดินทางมายังอุโมงค์เพื่อทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลา7 วัน 7 คืนพร้อมกับกำชับปวนาศูนย์นะครับว่าจงเอาแผ่นศิลามาปิดปากอุโมงค์ให้สนิทแล้วพากันกลับเมืองไปได้เลยครบกำหนด7 วัน 7 คืนเมื่อไรค่อยกลับมาเปิดอุโมงค์เมื่อพูดจบทศกัณฐ์ก็เดินเข้าอุโมงค์ไปร่ายเวทตรึงศิลาที่ทหารเคลื่อนมาปิดไว้อย่างแน่นหนาและก็ขึ้นไปนั่งสมาธิบนบัลลังก์เพื่อเริ่มต้นพิธีกรรมทางด้านค่ายทหารวานอนของพระรามพี่เพกที่ทำหน้าที่จับยามดูอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับก็ได้ร่วงรู้ถึงสาเหตุที่ศึกสงครามเว้นว่างไปหลายวันซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าที่ทศกัณฐ์ของเขากำลังซ่อนตัวทำพิธีอยู่ในอุโมงค์ที่เชิงเขานิลกาลาและเมื่อพระรามได้รู้เรื่องนี้ก็ไม่รอช้าครับบัญชาให้เหล่าทหารเอกวานอนสุครีพหนุมานและก็นิลนนท์ให้รีบไปทำลายพิธีเสียโดยแผนการในครั้งนี้พี่เพกก็ได้บอกความลับในการทำลายพิธีเอาไว้ว่ามันจะต้องใช้น้ำล้างเท้าของสตรีไปราดที่แผ่นศิลาหน้าอุโมงค์พวกเขาจึงจะสามารถเคลื่อนศิลาที่ปิดปากถ้ำออกแล้วเข้าไปในถ้ำได้และพอเมื่อเข้าไปถึงตัวทศกัณฐ์ได้แล้วก็ให้ทำยังไงก็ได้เพื่อให้สมาธิของทศกัณฐ์แตกเมื่อทราบแผนการทุกอย่างแล้วนะครับ3 วานอนก็เหาะไปยังเขานิลกาลาทันทีร่ายเวทกำบังกายเดินค้นหาไปทั่วเขาจนได้ไปพบแผ่นศิลาใหญ่ที่ปิดปากอุโมงค์ทำพิธีอยู่ทั้ง3จึงลองใช้พละกำลังเพื่อเคลื่อนแผ่นศิลาดูแต่มันก็ไม่ได้ผลครับพวกเขาจึงพยายามนึกหาว่าจะไปเอาน้ำล้างเท้าสตรีมาได้จากที่ไหนทันใดนั้นล่ะครับหนุมานก็นึกออกรีบเหาะไปยังกรุงลงกาแอบย่องเงียบเข้าไปหานางเบญญากายเมียยักษ์ของตนเพื่อขอน้ำล้างเท้าของนางแน่นอนครับว่านางเบญญากายไม่ขัดข้องรีบเอาน้ำล้างเท้าตัวเองแล้วใส่ในขันทองมอบให้แก่หนุมานจนเสร็จสับหนุมานก็อาลัยอาวรณ์อยู่กับนางเบญญากายอยู่พักหนึ่งก่อนจะหยิบเอาขันน้ำเหาะกลับไปหาเพื่อนๆแล้วราดน้ำล้างเท้านางเบญญากายลงบนแผ่นศิลาจากนั้นก็ลองมาขยับแผ่นศิลากันอีกครั้งและคราวนี้ล่ะครับแผ่นศิลามันก็เคลื่อนออกได้อย่างง่ายดายทั้ง3จึงเข้าไปในอุโมงค์ได้สำเร็จและเมื่อเดินตรงลึกเข้าไปสักพักหนึ่งพวกเขาก็ได้เจอกับทศกัณฐ์ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่หน้ากองไฟสุครีพหนุมานและก็นิลนนท์ก็ไม่ลีลาครับจัดการแกล้งพญายักษ์เพื่อทำให้พิธีแตกทันทีพวกเขาทั้งล้อเลียนพูดเสียดสีโถมเข้าทีบตบด้วยเท้าหรือแม้กระทั่งจิกหัวลากลงมาจากแท่นพิธีแต่ทว่าทำยังไงเนี่ยนะครับทศกัณฐ์ก็ไม่หลุดออกจากสมาธิเลยและก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เจ็บปวดจากการโจมตีเลยสักนิดแม้ว่าทศกัณฐ์จะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาก็ตามว่าเขากำลังถูกก่อกวนอยู่ทำเอาพญาวานอนทั้ง3ถึงกับอับจนหนทางที่จะทำลายพิธีไปเลยนะครับ
กระทั่งวานอนทั้ง3ได้รู้แล้วว่าความเจ็บปวดนั้นไม่อาจจะทำอะไรพญายักษ์ได้สุครีพจึงคิดกลอุบายใหม่ให้หนุมานหลานรักไปพาตัวนางมนโทมาที่นี่หนุมานจึงรีบเหาะกลับเข้ากรุงลงกาอีกครั้งร่ายมนต์สะกดให้ยามยักษ์กับนางกำนันในปราสาทหลับไหลไปแล้วก็ลอบเข้าไปในห้องของนางมนโทอุ้มเอานางมนโทที่ยังหลับอยู่กลับมายังอุโมงค์พิธีแล้วก็วางนางมนโทลงข้างๆพญายักษ์แก้เวทมนต์ออกเพื่อให้นางมนโทฟื้นคืนสติจากนั้นทั้ง3วานอนก็แกล้งทำเป็นเย้าหยอกทำท่าทีว่าจะกระโจนเข้าไปลวนลามนางมนโทต่อหน้าทศกัณฐ์นางมนโทเนี่ยก็ได้แต่ตกใจกรี๊ดลั่นเลยนะครับรีบวิ่งไปกอดสามีเอาไว้แน่นและทันใดนั้นล่ะครับความหวงแหนของพญายักษ์ก็ปะทุขึ้นมาจนสมาธิของเขาแตกกระเจิงทำเอาพิธีกรรมล้มเหลวไม่เป็นท่าพญายักษ์เนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรีบหักเอาคันฉัตรที่ใช้ในพิธีมาเป็นอาวุธไปไล่ตีลิงทั้ง3ตัวแต่พญาวานอนทั้ง3เนี่ยก็ไม่สนใจที่จะต่อสู้ด้วยนะครับพวกเขาเยาะเย้ยหยอกเล่นกับพญายักษ์แล้วรีบพากันหนีกลับไปรายงานพระรามทันทีพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้แต่สลดใจกับแผนการที่ล้มเหลวอีกครั้งเขาทำอะไรไม่ได้ครับทำได้เพียงแค่อุ้มนางมนโทกลับบ้านแล้วนอนคิดวกวนอยู่ตลอดทั้งคืนเพื่อหาวิธีจะเอาชนะศัตรูให้ได้จนกระทั่งเช้าวันใหม่มาถึงพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงศรัทธาศูนย์เจ้ากรุงอัสดงเพื่อนรักเพื่อนตายของเขาและก็วิรุณจำบังลูกชายของพญาทูตทศกัณฐ์จึงสั่งให้ทูตนำสารไปเชิญทั้ง2ยักษ์ให้มาช่วยทำศึกทันทีศรัทธาศูนย์ที่ได้ยินชื่อทศกัณฐ์สหายรักก็ไม่คิดไตร่สวนหาความอะไรเพิ่มเร่งจัดไพร่พลทหารยักษ์ขึ้นขี่รถศึกที่เทียมด้วยไกรสอนนำทัพช้างม้าและก็รถศึกมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาอย่างรวดเร็วทางด้านวิรุณจำบังเองก็เช่นเดียวกันครับรีบขึ้นขี่ม้าศึกคู่ใจนิลพาหุนำกองทัพม้า10 สมุทรเดินทางมายังสนามรบตามหลังศรัทธาศูนย์มาติดซึ่งทางด้านพระรามเนี่ยนะครับเมื่อได้ทราบเรื่องจากพิเภกว่าวันนี้จะมีศึกใหญ่เขาก็เร่งสั่งการให้สุครีพจัดทัพเพื่อเตรียมรับมือแต่งานนี้พิเภกเนี่ยรู้ดีครับว่ามันไม่ง่ายนักพิเภกจึงแนะนำให้พระรามใช้กลอุบายเพราะว่าศรัทธาศูนย์นั้นเก่งกาจมากเขามีพรจากพระพรหมว่าถ้าหากเขาร้องขออาวุธจากสวรรค์เมื่อใดเหล่าเทวดาจะต้องโยนอาวุธทิพย์ลงมาให้ทันทีส่วนวิรุณจำบังนั้นก็มีวิชาล่องหนที่หาตัวจับยากมากหายตัวได้ทั้งคนทั้งม้าเพราะฉะนั้นพิเภกเลยไหว้วานให้หนุมานใช้กลอุบายไปลวงเท้าศรัทธาศูนย์ที่จะเคลื่อนพลมาถึงสนามรบก่อนโดยเมื่อใดก็ตามที่พญายักษ์เรียกอาวุธมาจากเหล่าเทวดาก็ให้หนุมานเนี่ยรีบไปคว้าเอาไว้หากศรัทธาศูนย์เห็นว่าเทวดาไม่ส่งอาวุธมาให้เขาก็จะแคลงใจในพรของพระพรหมและท้ายที่สุดก็จะแพ้ภัยในความโกรธของตัวเองไปแต่รอบนี้เนี่ยนะครับหนุมานไม่อาจจะทำภารกิจคนเดียวได้ไหวเขาจึงขอให้องคตและวานอนที่มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้อย่างว่องไวมาช่วยอีก500ตัวจากนั้นหนุมานและเหล่าทหารวานอนของเขาก็ขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆจัดการนัดแนะสัญญาณกันเรียบร้อยหนุมานก็กลับลงมายังชายป่าเพียงลำพังเพื่อแปลงกายเป็นลิงน้อยตัวขาวทำทีเป็นปีนป่ายเล่นอยู่ตามต้นไม้เพื่อรอทัพยักษ์ที่กำลังจะมาถึงในขณะเดียวกันศรัทธาศูนย์ที่กำลังเคลื่อนทัพมาตามชายป่าจู่ๆเนี่ยนะครับก็มีเก้งเผือกแก่ๆซึ่งเป็นสัตว์อัปมงคลมาวิ่งตัดหน้ากองทัพของเขาศรัทธาศูนย์เนี่ยตกใจมากและก็หวั่นใจมากเช่นเดียวกันนะครับว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณแห่งความพ่ายแพ้ศรัทธาศูนย์จึงสั่งให้หยุดทัพชั่วคราวอยู่ที่ชายป่านี้ซะก่อนจนกระทั่งหนุมานในร่างลิงน้อยมองเห็นกองทัพยักษ์เขาก็รีบปีนป่ายเข้ามาใกล้ๆแล้วร้องถามกับศรัทธาศูนย์ว่าท่านเป็นใครยกทัพใหญ่มาขนาดนี้จะไปที่ไหนกันท้าวศรัทธาศูนย์ที่ไม่ได้สงสัยคิดว่าเจ้าลิงตัวนี้เป็นลิงป่าธรรมดาจึงรีบตอบกลับเจ้าลิงไปว่าพวกเขาจะไปฆ่าพระรามกับพลักษณ์เมื่อได้ฟังคำตอบแล้วหนุมานก็แกล้งหัวเราะครับพร้อมกับพูดเยาะเย้ยและก็เตือนกลับไปว่าท่านอย่าไปเลยขุนมารข้าเห็นทศกัณฐ์ส่งยักษ์มากี่ตนก็ตายเรียบท่านยกทัพไปก็ไปตายกันเปล่าๆศรัทธาศูนย์ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากอวดกับเจ้าลิงป่าไปว่าตนนั้นไม่เหมือนกับยักษ์ตัวอื่นเพราะว่าตนนั้นเก่งกาจสามารถเรียกอาวุธจากเทวดาทั้ง6ชั้นฟ้ามาได้ทุกเมื่อหนุมานเนี่ยก็ทำเป็นไม่เชื่อนะครับร้องท้าทายกับพญายักษ์ว่าถ้าทำได้จริงเนี่ยก็โชว์ให้ดูหน่อย
ศรัทธาศูนย์ที่ตกหลุมพรางก็ลุกขึ้นยืนร่ายเวทมนต์เรียกอาวุธจากเหล่าเทพเทวดาทันทีและทันทีที่เหล่าเทวดาได้ยินเสียงเรียกของศรัทธาศูนย์พวกเขาก็พากันหวาดกลัวในพรศักดิ์สิทธิ์จำใจต้องขว้างอาวุธทิพย์นานาชนิดลงมาให้โดยด่วนแต่ทว่าไม่ทันจะถึงมือยักษ์ครับองคตพร้อมกับวานอนอีก500ตนที่ซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆก็กรูกันเข้าไปรวบเอาอาวุธทิพย์ทั้งหมดไว้ไม่เหลือตกลงมาถึงมือยักษ์เลยสักชิ้นเดียวหนุมานที่รอดูอยู่นานเนี่ยก็แสดงละครตบมือเยาะเย้ยเท้าศรัทธาศูนย์ทำเอาพญายักษ์เนี่ยรู้สึกอับอายมากและก็เริ่มแคลงใจในพรของพระพรหมพร้อมทั้งโมโหเจ้าลิงน้อยที่มาหัวเราะท้าวศรัทธาศูนย์จึงย้อนกลับไปถามเจ้าลิงน้อยว่าเจ้ามีฤทธิ์อะไรบ้างถึงมีสิทธิ์มาหัวเราะเยาะข้าหนุมานที่เห็นพญายักษ์กำลังโกรธก็แกล้งทำเป็นร่ายเวทมนต์กำมะลอขึ้นมาครับแล้วตะโกนขึ้นไปบนฟ้าว่าข้าต้องการศาสตราวุธจงโยนลงมาอย่าให้ช้าสิ้นเสียงของลิงเผือกหนุมานองคตกับวานอนอีก500ตัวก็พร้อมใจกันทิ้งอาวุธทิพย์ที่รวบรวมไว้ทั้งหมดให้พุ่งลงมาสังหารไพร่พลยักษ์จนล้มตายเกือบหมดทั้งกองทัพท้าวศรัทธาศูนย์เนี่ยตกใจมากเลยนะครับแต่ก็ไม่ทันจะได้หายงงลิงป่าที่เข้ามาเสวนาด้วยก็ได้แปลงกายเป็นหนุมานร่างกายใหญ่โตมโหฬารสำแดงฤทธิ์มี4หน้า8มือพุ่งตัวเข้าไปพังราชรถของท้าวศรัทธาศูนย์จนแหลกละเอียดท้าวศรัทธาศูนย์เนี่ยตกลงสู่พื้นดินด้วยความโมโหรีบสั่งไพร่พลที่เหลือให้เข้าไปรุมหนุมานองคตจึงรีบพาวานอนทั้ง500ตนลงมาช่วยหนุมานรุมยำสังหารกองทัพยักษ์จนหมดสิ้นท้าวศรัทธาศูนย์จึงต้องเข้าไปต่อสู้กับหนุมานตัวต่อตัวด้วยอาวุธที่มีติดตัวอยู่แค่ 2-3 ชิ้นพญายักษ์เนี่ยนะครับได้ใช้ธนูยิงศรใส่ลิงเผือกรัวๆแต่หนุมานก็ดันสามารถจับศรทั้งหมดนั้นหักทิ้งได้แต่ท้าวศรัทธาศูนย์ก็ไม่ยอมแพ้หยิบคาถาแล้วทะยานตัวเข้าไปต่อสู้กับวานอนเผือกอย่างองอาจแต่ทว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองล่ะครับองคตก็เข้ามาช่วยชิงคาถาไปหนุมานจึงได้จังหวะดีจับเท้าศรัทธาศูนย์ฟาดลงกับพื้นใช้เท้าเหยียบอกพญายักษ์แล้วจัดการใช้ตรีเพชรตัดหัวเท้าศรัทธาศูนย์จนสิ้นใจตายคาที่เหล่าวานอนเนี่ยพากันร้องเฮเลยนะครับก่อนจะหอบเอาหัวของเท้าศรัทธาศูนย์กลับไปถวายให้แก่พระรามยังสนามรบปล่อยให้ทหารยักษ์ที่รอดตายจากทัพหน้าให้พากันวิ่งหนีไปแจ้งข่าวแก่ทัพหลังของวิรุณจำบังให้ได้ทราบวิรุณจำบังเนี่ยโกรธแค้นเป็นที่สุดเลยนะครับเร่งขี่ม้านิลพาหุนำกองทัพม้าทั้งหมดของเขาบุกเข้าสู่สมรภูมิซึ่งขณะนี้พระรามพระลักษณ์กับเหล่าทหารวานอนก็มาตั้งทัพรออยู่แล้ววิรุณจำบังจึงสั่งให้แม่ทัพยักษ์เข้าไปล้อมยิงด้วยธนูและปืนไฟเหล่าทหารวานอน18มงกุฎจึงช่วยกันเตะถีบลูกไฟและก็ดินปืนให้กลับคืนไปใส่พวกยักษ์จนแตกกระเจิงวิรุณจำบังจึงรีบลงสู่สนามรบเพื่อไปต่อสู้เขาตั้งจิตอธิษฐานร่ายเวทมนต์กำบังกายทำให้ทั้งเขาและก็ม้านิลพาหุหายไปจากสนามรบจากนั้นวิรุณจำบังในร่างล่องหนก็ควบม้าไล่แทงไล่ฟันกองทัพวานอนอย่างเมามันพวกทหารวานอนในสนามรบก็ได้แต่ตื่นกลัวไม่สามารถจะตอบโต้อะไรได้เลยเพราะมองไม่เห็นศัตรูพระรามเนี่ยนะครับจึงจัดการยิงศรพรหมมาศออกไปช่วยเหลือเหล่าทหารและศรนั้นแหละครับมันก็ได้วิ่งไปตามหาเป้าหมายจนสามารถสังหารม้านิลพาหุได้สำเร็จนอกจากนั้นแล้วลมจากศรนั้นก็ยังช่วยให้วานอนที่ถูกฆ่าไปก่อนหน้านี้ฟื้นคืนชีพกลับมาทั้งหมดอีกด้วยเมื่อวิรุณจำบังเสียม้าคู่ใจไปแล้วเนี่ยก็เริ่มหวาดกลัวนะครับคิดว่าถ้าหากฝืนสู้ต่อไปเนี่ยไม่รอดแน่เขาจึงจัดการเปลื้องผ้าโพกศีรษะของตนเองออกแล้วเอามาผูกเป็นหุ่นพยนต์ให้มีรูปร่างเหมือนกับตนเองที่กำลังขี่ม้าถือหอกให้ปรากฏตัวไปคอยต่อสู้ต้านกองทัพวานอนเอาไว้ส่วนตัวจริงของวิรุณจำบังก็อาศัยช่วงชุลมุนนี้แหละครับเหาะหนีไปยังเขาอากาศกระทั่งวิรุณจำบังมาถึงหน้าถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีลิงป่ามากมายกำลังหาบหิ้วผลไม้เรียงแถวเดินเข้าไปในถ้ำวิรุณจำบังจึงคิดว่าภายในถ้ำแห่งนี้คงจะมีฤาษีที่พอจะให้ความช่วยเหลือเขาได้อยู่แน่เมื่อคิดได้แบบนั้นแล้ววิรุณจำบังจึงล่องหนเดินติดตามพวกลิงเข้าไปแต่ทว่าข้างในถ้ำนั้นกลับไม่ได้มีฤาษีอย่างที่เขาคิดครับเพราะว่าพวกลิงทั้งหลายนั้นกำลังเอาผลไม้ไปถวายให้หญิงงามนางหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าน
นางวานารินอดีตนางฟ้าผู้ถือโคมประทีปให้พระอิศวรบนสวรรค์มาก่อนแต่มีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่พระอิศวรกำลังประชุมกับเหล่าฤาษีเธอดันมัวแต่คุยเล่นกับนางฟ้าคนอื่นจนเผลอทำประทีปดับพระอิศวรจึงโกรธและก็สาปให้เธอมาอยู่ในถ้ำบนเขาอากาศยาวนานถึง 30,000 ปีจนกว่าที่นารายณ์อวตารจะใช้ให้ทหารเอกที่ชื่อว่าหนุมานมาถามหาที่ซ่อนของยักษ์จากนางจึงจะได้กลับสู่เขาไกรลาศอีกครั้งและวันนี้ก็เป็นวันดีที่เธอได้เจอกับวิรุณจำบังยักษ์ผู้ไร้ที่พึ่งได้หลงเข้ามาในถ้ำแล้วมาคุกเข่าขอที่ซ่อนจากเธอนางวานารินเนี่ยตกใจมากเลยนะครับที่จู่ๆก็เห็นยักษ์โผล่มาแต่เมื่อนึกถึงคำสาปของตนเองขึ้นมาได้นางวานารินจึงแกล้งบอกที่ซ่อนให้แก่เจ้ายักษ์ว่าให้เขาเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่ฝั่งมหานาทีสีทันดรนิมิตกายให้เล็กเท่ากับตัวไรแล้วไปซ่อนอยู่ในฟองน้ำซึ่งเกิดขึ้นมากมายในบริเวณนั้นวิธีนี้แหละอาจจะทำให้รอดชีวิตได้เมื่อวิรุณจำบังได้ฟังคำแนะนำจากสาวงามก็หลงเชื่อรีบเหาะไปยังมหานาทีสีทันดรรายเวทนิมิตกายเป็นตัวไรตัวเล็กจิ๋วแทรกตัวเข้าไปซ่อนอยู่ในฟองน้ำล่องลอยอยู่ในทะเลแถวนั้นต่อไปทางฝั่งสนามรบกองทัพวานอนที่กำลังติดพันอยู่กับหุ่นพยนต์ของวิรุณจำบังก็เริ่มรู้สึกแปลกๆครับเพราะไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีวิรุณจำบังเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นอะไรเลยพี่เพกที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามตรวจดูก็เลยได้รู้ความจริงว่ายักษ์ตัวนี้ไม่ใช่ตัวจริงเพราะตัวจริงของวิรุณจำบังนั้นได้หนีไปที่เขาอากาศนานแล้วพระรามควรจะส่งหนุมานให้รีบตามไปสังหารวิรุณจำบังตัวจริงโดยเร็วเพราะถ้าหากตัวจริงตายเจ้าหุ่นพยนต์นี้ก็จะสิ้นฤทธิ์กลับคืนเป็นผ้าโพกดังเดิมเมื่อพระรามได้ทราบเรื่องจากพี่เพกแล้วพระรามจึงแผลงสอนพรานจันทร์ออกไปเป็นตาข่ายเพชร7 ชั้นเพื่อล้อมจับพยนต์ตัวนี้เอาไว้ก่อนแล้วบัญชาให้หนุมานเร่งตามไปสังหารวิรุณจำบังทันทีหนุมานเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบเหาะมุ่งหน้าไปยังเขาอากาศอย่างรวดเร็วและเมื่อมาถึงเชิงเขาอากาศใกล้กับปากถ้ำหนุมานก็ได้พบกับฝูงลิงป่าที่กำลังหอบหิ้วผลไม้เดินเรียงแถวคุยกันอยู่หนุมานที่เป็นลิงเหมือนกันก็ได้เข้าไปถามกับพวกลิงป่าอย่างเป็นมิตรว่าพวกเจ้าเนี่ยจะเอาผลไม้ไปให้ใครลิงป่าทั้งหลายเนี่ยก็ตอบตามความจริงทุกประการครับว่าพวกเขากำลังนำเอาอาหารเหล่านี้ไปให้กับสาวงามที่ชื่อว่าวานารินเพราะเธอเนี่ยถูกสาปให้อยู่ในถ้ำไปไหนไม่ได้หนุมานเนี่ยนะครับเมื่อได้รู้ว่าในถ้ำมีสาวงามก็ตื่นเต้นลิงเผือกจอมเจ้าชู้จัดการร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามแล้วเดินตามพวกลิงป่าเข้าไปในถ้ำเพื่อไปหานางวานารินไม่นานครับหนุมานก็ได้เห็นสาวสวยเขาจ้องมองนางจนตาไม่กระพริบยิ่งมองก็ยิ่งหลงรักก่อนจะกระโจนตัวเข้าไปหาพยายามเกี่ยวเธอให้มาเป็นเมียฝ่ายนางวานารินเมื่อได้เห็นหนุ่มรูปงามก็ทั้งเขินทั้งอายได้แต่คิดประหลาดใจว่าหนุ่มผู้นี้เป็นเทวดาพระอินทร์หรือจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเข้ามาลองใจเธอหรือเปล่าจนนางวานารินเนี่ยคิดไปถึงคำสาปของตนเองที่บอกว่าเธอจะได้เจอกับหนุมานซึ่งเป็นพญาวานอนที่จะมาช่วยปลดปล่อยเธอแต่ตรงหน้าของเธอที่ได้เห็นเนี่ยมันเป็นมนุษย์ธรรมดาด้วยความสงสัยนี้เองล่ะครับนางวานารินจึงพยายามต้อนถามอย่างอ่อนหวานว่าพี่รูปหล่อเนี่ยเป็นลิงหรือเปล่าแต่ชายหนุ่มเนี่ยกลับไม่สนใจนะครับพูดอยู่อย่างเดียวว่าข้ารักเจ้าจนนางวานารินเนี่ยเริ่มอารมณ์เสียคิดว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยคงไม่ใช่หนุมานแล้วแหละเธอจึงตัดสินใจเล่าเรื่องคำสาปของตนเองให้หนุ่มหล่อฟังแล้วก็บอกกับชายหนุ่มรูปงามไปว่าถ้าไม่ใช่ลิงก็หนีออกไปให้ไกลบัดเดี๋ยวนี้อย่ามาทำให้โมโหพอหนุมานได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มดีใจครับแล้วอุทานออกมาเสียงดังว่าตนนี่แหละคือหนุมานผู้หล่อเหลาเมื่อพูดจบหนุมานก็คืนร่างกลับเป็นพญาวานอนเผือกมีสีหน้า8 มือหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้สาวได้เห็นกับตานางวานารินเนี่ยตกใจมากได้แต่กรีดร้องปิดหน้าปิดตาไม่กล้ามองหนุมานจึงเข้ามาปลอบโยนกอดจูบลูบหลังแล้วรวบรัดจนทั้งสองได้เสียเป็นผัวเมียกันไปในที่สุดครับหลังจากที่ได้พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับหนุมานก็ได้ขอให้นางวานารินช่วยชี้ทางไปหายักษ์ที่นางเพิ่งจะเจอให้หน่อยนางวานารินจึงบอกตามความจริงทั้งหมดให้หนุมานได้รู้ว่าวิรุณจำบังไปซ่อนอยู่ที่ไหนหนุมานได้ฟังเนี่ยก็ดีใจมากรีบกอดร่ำลาสาวแล้วโยนนางวานารินกลับคืนสู่เขาไกรลาศ
จากนั้นก็รีบเหาะไปยังมหานาทีสีทันดรตรงชั้นที่มีฟองน้ำมากมายผุดอยู่เมื่อมาถึงหนุมานก็จัดการใช้สายตาสอดส่องจนสังเกตไปเห็นว่ามีฟองน้ำอยู่ฟองหนึ่งที่มันใหญ่และก็ลอยนิ่งผิดปกติหนุมานจึงมั่นใจมากว่ายักษ์เนี่ยต้องซ่อนตัวอยู่ในฟองน้ำฟองนี้แน่เขาจึงจัดการนิมิตกายให้ใหญ่โตใช้มือทั้ง8ของเขาเอื้อมไปคว้าฟองน้ำวิรุณจำบังในร่างตัวไรที่ถูกจับได้จึงรีบคืนกลับร่างเดิมแล้วเข้าไปต่อสู้กับลิงกลางแม่น้ำใช้คาถาของเขาตีหนุมานจนจมดิ่งลงสู่พื้นมหาสมุทรแต่หนุมานเนี่ยก็ผุดกลับขึ้นมาได้แล้วกระโจนเข้าไปชิงคาถาของวิรุณจำบังมาฟาดกลับวิรุณจำบังจึงพยายามหนีโดยใช้เวทมนต์แหวกน้ำเพื่อหาที่ซ่อนตัวในก้นมหาสมุทรแต่หนุมานก็แก้ทางร่ายเวทมนต์ให้หางของเขาใหญ่และยาวอย่างลงไปจนถึงก้นมหาสมุทรแล้วกวาดล้อมเข้าไปรัดเอาตัวของวิรุณจำบังไว้ได้ก่อนจะลากขึ้นมาบนฝั่งเชิงเขาอัศกัณฐ์จากนั้นหนุมานก็จับขาทั้งสองข้างของวิรุณจำบังฟาดเขาเข้ากับภูเขาจนวิรุณจำบังสิ้นลมหายใจและจากเหตุการณ์นี้เองล่ะครับหุ่นพยนต์ของวิรุณจำบังในสนามรบมันจึงกลับคืนเป็นผ้าโพกดังเดิมและก็ทำให้กองทัพวานอนของพระรามได้รับชัยชนะไปอีกครั้งครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการออกศึกของวิรุณจำบังและก็การเดินทางไปพบกับรักครั้งใหม่ของหนุมานที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย